สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์อีกช่วงหนึ่งครับช่วงหลังนี้เราจะได้ยินถึงนวัตกรรมในเรื่องของการแพทย์หลายอย่างจนกระทั่งเรานึกว่าอนาคตนี้เราอาจจะเห็นมีหุ่นยนต์มาช่วยผ่าตัดซึ่งความจริงในต่างประเทศก็ทำกันพอสมควรในเมืองไทยผมก็ได้ข่าวว่ามีการใช้หุ่นยนต์ในการช่วยคุณหมอผ่าตัดพอสมควรแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆนั้นทำแล้วมากน้อยแค่ไหนมีข้อดีข้อเสียอย่างไรคนไทยทั่วไปควรจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมชวนคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยครับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อนุศักดิ์เยี่ยงพฤกษาวันครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถาบันทางการแพทย์ที่พยายามเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดมาช่วยให้ประเทศไทยเราอยู่ในแถวหน้าของการแพทย์ทีเดียวนะครับสวัสดีครับคุณหมออนุศักดิ์ครับสวัสดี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 ครับคุณหมออนุศักดิ์เป็นผู้อำนวยการของศูนย์หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้คนไทยอาจจะได้ยินบ้างแต่ในทางปฏิบัติผมเชื่อว่าคุณหมอก็เอาเรื่องหุ่นยนต์มาช่วยผ่าตัดยาวนานพอสมควรแล้วที่บำรุงราษฎร์ประสบการณ์คุณหมอพอจะเล่าได้ไหมครับว่าไอ้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดหรือว่าที่เรียกว่า surgical robot เนี่ยมันคืออะไรครับมันทำอะไรมันเป็นหน้าตามันเป็นอย่างไรครับคุณหมอครับคือก่อนที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับrobotic surgery นะฮะอยากย้อนกลับไปถึงอีกประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วมานะสมัยก่อนนะเราก็เป็นการผ่าตัดแบบเปิดคือหมายถึงว่าต้องใช้แผลใหญ่นะฮะเพื่อให้เราสามารถเห็นได้เอามือใส่เข้าไปได้เนี่ยน่ากลัวมากคือตอนนั้นมีใครมาบอกว่าไปผ่าตัดเนี่ยนะผ่าตัดหัวใจโดยเฉพาะนะแล้วเขาเล่าว่าเอาหัวใจออกมาวางข้างนอกเลยนะแล้วก็มาวางต่างๆเราก็บอกว่าแล้วมันจะกลับไปได้เหรอต่างๆเนี่ยนะแต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นทั่วโลกใช่ไหมครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังทำอยู่ครับเพราะมันมีเรียกว่าเป็นมีประสิทธิภาพที่ดีเหมือนกันครับแต่ว่าสำหรับคนไข้มันไม่ดีนะฮะคือ trauma มันเยอะแล้วก็มีความทุกข์มากนะมันเครียดมันเสี่ยงแล้วแผลใหญ่นี่เกิดปัญหาขึ้นเหมือนกันสมมติถ้าเราดูใน long term นะคนไข้จะมีเกิดเป็นไส้เลื่อนอะไรขึ้นมาเยอะแยะมีผังผืดต่างๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีการคิดว่าทำไมเราจะเปลี่ยนจากผ่าตัดใหญ่นี่เป็นผ่าตัดจะทำยังไงได้บ้างคือแทนที่จะเปิดให้มันใหญ่ทำให้เราเห็นนี่เราก็ใส่กล้องเข้าไปผ่านรูเล็กๆนะฮะแล้วก็แทนที่เราจะใส่มือเข้าไปนี่เราก็ใช้เครื่องมือหรือ instrument นะฮะที่เป็นเล็กๆแล้วก็ผ่านแผลเล็กเข้าไปนะก็เลยเป็นการทำอย่างนั้นเพียงแต่ว่าการทำที่เรียกว่า laparoscopic surgery นั้นอ่ะไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้มันไม่สะดวกเลยนะคือมันเป็นแท่งยาวๆแล้วที่ส่วนที่เคลื่อนไหวได้มันก็อยู่ตรงปลายแล้วเล็กนิดเดียวมันไม่แล้วก็มันไม่มีข้อมือด้วยเพราะฉะนั้นครับมันการทำหัตถกรรมแบบที่ยากๆเช่นการผูกหรือการมัดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมฮะก็เลยมีการคิดว่าทำไมเราจะดีไซน์พวกโรบอทเนี่ยเข้ามาแทนคนกับเครื่องมือได้หรือเปล่านะก็เลยมีการดีไซน์ที่เรียกว่า robotic surgical system ขึ้นมาซึ่งก็ประกอบด้วย3ชิ้นมีโรบอทซึ่งแทนหมอผ่าตัดคือทำการผ่าตัดข้างๆคนไข้เลยนะฮะแต่ว่าโรบอทก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนผ่าเองนะฮะคือจะต้องมีหมอผ่าตัดควบคุมอีกซึ่งหมอผ่าตัดนี่จะนั่งอยู่ตรงที่เขาเรียกว่าคอนโซลแล้วก็สามารถที่ manipulate โรบอทได้ก็เหมือนกับเราทำเวลาเรารีโมทคอนโทรลพวกโดรนหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่คล้ายกันเลยใช่ไหมคล้ายกันไหมเวลาเราเล่นใช่คล้ายๆกันเราเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมอย่างนั้นแหละเหมือนกันไหมใช่ครับแล้วตรงที่มือนี่เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้โรบอทมันก็คือหมายถึงโรบอทมันจะเรียนตามแบบที่เราทำเลยเปรียบเลยนะครับใช่เพราะฉะนั้นเราสามารถที่ใช้ข้อได้คือทุกอย่างได้เหมือนปกติแล้วภาพที่เราเห็นนี่เป็นภาพ3 มิติคือเป็นภาพที่ถ่ายทอดมาจากกล้องของโรบอทนะคือกล้องที่อยู่ภายในร่างกายของคนไข้เนี่ยเพราะฉะนั้นมันทำให้มีความประสิทธิภาพและแม่นยำแล้วก็ง่ายมากถ้าเทียบกับlaparoscopic surgery ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันครับทั่วโลกตอนนี้
มีสักกี่ตัวไอ้โรบอทที่ทำหน้าที่นี้อืมโรบอทที่ผมพูดถึงนี่ฮะมันเป็นของบริษัทที่เรียกว่าชื่อ Intuitive Inc. ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียของอเมริกานะฮะระบบหุ่นยนต์นี้ก็ชื่อ Da Vinci ดาวินชีเลยเหรอดาวินชีเลยครับรุ่นแรกรุ่นที่เป็นโปรโตไทป์นี่เขาเรียกโมนาคือมาจากโมนาลิซาดาวินชีโอ้คลาสสิกมากเลยนะเนี่ยคนที่ปิดนี่ก็มีอารมณ์ศิลปินมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็มีกว่า 5,000 เครื่องแล้วนะ 5,000 ซิสเต็มแล้ว60%ก็อยู่ในอเมริกาหมดแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ในยุโรปแล้วก็เอเชียในเอเชียเราก็มีที่เยอะที่สุดก็คือญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็จีนครับของไทยเราแหละครับตอนนี้ของไทยเราปัจจุบันนี้ก็มีประมาณสัก12 เครื่องนะครับซึ่งกระจัดกระจายไปทั่วแต่ว่าส่วนมากจะอยู่ในกรุงเทพโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแล้วก็ของเอกชนแล้วก็มีอยู่2 แห่งครับที่บำรุงราษฎร์มีมาใช้นานแล้วยังครับเราเอาเข้ามาในปี 2016 นะครับก็ตอนนี้ก็4 ปีครับแบบคุณหมอเองไปเรียนมาทางด้านนี้หรือว่าเพราะว่าเห็นนวัตกรรมใหม่ก็เลยสนใจคุณหมอเองมีเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดยังไงครับผมเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีตั้งแต่โน้นสมัยโน้นนะครับแล้วก็ตอนที่อยู่ที่เดี๋ยวมีเสียงตอนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยปี 2001 นะโรงพยาบาลผมก็นำเครื่องนี้เข้ามานั่นเป็นรุ่นแรกนะ first generation ครับแล้ว Da Vinci นี่ในอเมริกาเขาได้ approve ให้เอามาใช้ใน clinical surgery ต่างๆนี่ก็ปีประมาณสักปี 1999เพราะฉะนั้น2 ปีหลังจากนั้นโรงพยาบาลผมก็เอาเข้ามาเลยคือถือว่าเป็นโรงพยาบาลแรกใน1 ใน 2ของนิวเจอร์ซีย์ที่นำโรบอทเข้ามาใช้นะครับผมตอนแรกก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เห็นแล้วนี่มันจะเอามาช่วยผมทำผ่าตัดได้ยังไงเพราะตอนนั้นผมผ่าตัดใหญ่ๆทั้งนั้นนะเป็นแบบตับอ่อนตับอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นพอเห็นโรบอทแล้วก็ก็ไม่เข้าใจว่ามันสามารถเอามาช่วยเราได้หรือเปล่าแต่เนื่องจากพยาบาลก็พยายามผลักดันให้ผมไปเทรนผมก็เลยไปพอเรานั่งในคอนโซลหรือเครื่องควบคุมเนี่ยเริ่มใช้ปั๊บก็เห็นภาพทันทีเลยนะว่าชอบเลยครับชอบเลยบอกว่าเฮ้ยสุดยอดคิดอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับธรรมชาติมากเลยคือเหมือนกับเรานั่งผ่าตัดแบบเปิดเลยนะแทนที่คือไม่เหมือนกับคือสมัยก่อนนั้นไอ้ laparoscopic surgery มันเพิ่งเข้ามานะที่ใช้ไอ้แท่งยาวๆที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยครับผมก็ทำเหมือนกันแต่ว่าทำได้เฉพาะเคสง่ายๆใช่พอเรามานั่งในคอนโซลเริ่มควบคุมโรบอทเราก็เห็นภาพว่าเราสามารถที่จะเอาโรบอทนี้ไปใช้กับเคสที่ยากๆได้เนี่ยอย่างเช่นตับอ่อนหรือพวกการติดต่ออวัยวะต่างๆเราสามารถทำได้ง่ายกว่า laparoscopic ผมก็เลยเรียกว่าก็เลยติดใจก็เลยเริ่มทำตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปคือจากนั้นมาก็ประมาณสัก20 กว่าปีแล้วนะก็มีการพัฒนาจากรุ่นแรกเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันก็เป็นรุ่นที่4แล้วgeneration ที่4แล้วต่างกันเยอะไหม generation ต่างกันมากเลยครับต่างกันมากเลยมันก็เหมือนถ้าเราเทียบ iPhone ใช่ไหม iPhone รุ่นแรกกับ iPhone รุ่นหลังเนี่ยใช่คนละเรื่องเลยใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมสำหรับที่ทางด้าน robotic surgery เนี่ยครับก็ robotic surgery อีกชื่อหนึ่งก็คือ computer enhanced laparoscopic surgery คอมพิวเตอร์นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปช่วยในการปรับปรุงพวกสัญญาณต่างๆคือ laparoscopic surgery มันก็เรียกว่าเป็น analog ใช่ไหมฮะถูกต้องใช่ครับ analog ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็น digital surgery ไปแล้วใช่ครับสำหรับคนที่สนใจภาษาอังกฤษอาจจะเป็นคนต่างชาติที่สนใจผมจะชวนคุณหมอพูดภาษาอังกฤษหน่อยเพื่อเขาจะได้ฟังแล้วก็จะได้
ต้นกับสิ่งที่คุณหมอพูดด้วย so can you just explain what is a surgical robot in simple terms that most people can understand? Oh, well, it's kind of difficult. I explained to you in Thai earlier that in order to understand what robotic surgery is, you have to really go back 40, 50 years ago to understand what surgery was done at that time. It was an open surgery. It was what we call maximally invasive operation, in the sense that in order to be able to perform surgery successfully, you have to make a big incision so that you can see and you can put your hands inside to operate. And because of that, well, it was effective, but at the same time, the patient suffered a lot. Yeah, it was quite traumatic. It was quite traumatic for the patient and for the relatives, for people around the patients, right? Yeah, and also long-term complication as well. You can have hernia, you can have obstruction, bowel obstruction from adhesions. As a result, there is really a movement to trying to really make that maximal surgery into a more minimal surgery. That's why laparoscopic surgery was created. So what we do in that situation is we would put a scope into the patient through a small incision, and instruments also was designed so that it would be like a tube that can be inserted through a small incision, so that surgery could be performed in a minimally invasive fashion. It was very good for the patient, but it was very traumatic for surgeon, Yeah. because it was not very easy to manipulate that operation. And after 2 or 3 hours, you get really shoulder pain, neck pain, and all kinds of stuff. So it's traumatic for the surgeons. That's right. Right. And that's why robotic surgery came into existence. What we have nowadays is the system that we call the Da Vinci. It was produced in the US by the company called the Intuitive Inc. It consists of 3 components. We have the robot, which is essentially a surgeon robot. Yep. Stand by the patient side and perform the surgery, but not by his own. It's not automatic or autopilots, surgeon. Yeah, it's controlled by the surgeon who sit at the console, manipulating this robot. It's almost like you are operating a drone from afar, a remote control situation. And the surgeon in the console can do almost everything like he operates normally. He can move his arms freely, his elbow and wrist joints and stuff like that, unlike when he operated on the laparoscopic surgery. Oh, I see. Yeah, basically the robot would imitate exactly the surgeon's motion in the console. Wow, exactly. Wow. Mm-hmm. Actually, it's much more refined because this is a computer system. So the signal or analog movement from the surgeon will be basically transformed into a digital signal, and that would be modified and improved by the computer. Mm-hmm. For example, if the surgeon has a shaking hand, has a tremor. Yes. Yeah. And the computer does not have that problem. Yeah, eliminate that out. So the signal that go to the robot will be very smooth. So when you look at the robot operate, it would be very beautiful, very fine movement, unlike the surgeon's hand. So that's one good point. And also the image that the surgeon see in the console would be very crisp, magnified, and in 3 dimensions. Right. Yeah. So you can really expand, you can take a close look, you can take your time. So surgeons have to get special training for this then? Yes, they do. Well, we have to go through the course that the company provided in order to familiarize with the mechanics of the system. And after that, we'll go through what we call wet lab, meaning we'll start to operate on the animal first, pigs mostly. Yes, before we, go through the human
And when we operate on the patient, the first 3 cases, we have to have what we call proctor. I mean, people will come to, the expert will come to observe us and help us, guided us through the operation. Proctor is a very ancient term. Proctor was used in Oxford, Cambridge University for supervisor of students, right? Proctor. That's right. Proctor or mentor, the same mentor, thing. Yeah. And so it's very important. But at Bumrungrad, all the surgeons that work here is a very sort of at the top of their expertise. So it's very easy for them to really learn and immediately apply that to their patients safely. ผมถามคุณอนุสักว่าเนี่ยต้องให้ถ้าอย่างนั้นมือหมอเนี่ยจะต้องฝึกพิเศษก็ทางบริษัทที่ผลิตเขาก็จะมีการเทรนให้ฝึกให้ซึ่งคุณหมออนุสักก็บอกว่าคุณหมอที่บำรุงราษฎร์เนี่ยฝีมืออันดับต้นๆอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรที่จะฝึกเป็นขั้นเป็นตอนนะครับฝึกดูว่าเครื่องเขาทำยังไงเสร็จแล้วก็มาลองกับสัตว์ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มีที่ปรึกษามาฉะนั้นวันนี้มีหมอที่บำรุงราษฎร์ที่ใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนี่สักกี่ท่านแล้วครับตอนนี้ก็มีประมาณสัก5 ท่านแล้วครับอย่างน้อยนะ5 ท่านโดยเฉพาะทางยูโรคือ urology ที่ทำเกี่ยวกับพวกต่อมลูกหมากเนี่ยก็มีอยู่เยอะเลยครับประมาณสักอย่าง6-7 ท่านนะครับคือถ้ารวม urologist ซึ่งเป็น part time และ full time แล้วก็ตอนนี้เรามีประมาณสักเกือบจะ8 ท่านครับ Okay, yeah. So what conditions can be treated with surgical robots? What kind of diseases, what kind of conditions? Well, it's almost anything imaginable, whatever you can do laparoscopically or openly, you can always use the robot to do, from oral cavity all the way down to the abdomen. You can use it for tongue cancer, you can use it for tonsil.You can use it for thyroid. You can use it for organ system in the chest, like the lung, esophagus. And when you go to the abdomens, well, there's no limit really. You almost yes. ฉะนั้นได้ว่าใช้กับโรคเกือบทุกอย่างได้เรื่องของหุ่นยนต์ครับมันก็แล้วแต่ความชำนาญของศัลยแพทย์ด้วยครับคือถ้าคนที่ทำมานานแล้วทำมาเยอะอย่างผมนี่ก็เราก็สามารถที่จะเอาไปทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้แบบเปิดนี่เกือบทุกอย่างเลยนะครับเยี่ยมเลยครับแล้วwhat kind of patients that are suitable for robot assisted surgery? Well, I think almost any kind of patients. Of course, the limitations would be, if their health is not that good, you don't really want to subject them to a big operation or under anesthesia, or the kind of operation, robotic surgery. We need to put a lot of CO2 into the abdomen. So if their lung or heart are not in good condition, and that's not a very good idea to do it. And also, for laparoscopic surgery, we always say that the obese patient, a morbidly obese patient is really not that good a candidate. But now that's changed. We start to do that as well. With robot, it's much easier, because you don't really have to struggle so much with really thick, fat abdominal wall. Right. So it's much easier to do that with the robot. So basically, limitation would be the health of the patient. Right. And sometimes if you do it on the tumor or cancer, you don't want to do it on the big tumor that, when you might have hard time trying to get it out. So in that case, open surgery would be much more effective and safer. ฉะนั้นคนไข้2 ประเภทที่เคยเป็นปัญหาเช่นคุณอ้วนตอนนี้ก็อาจจะไม่เป็นปัญหาแล้วครับตอนนี้เขายิ่งดีขึ้นไปใหญ่ง่ายขึ้นส่วนสมมติคนไข้มะเร็งที่ก้อนเนื้ออาจจะใหญ่มากก็อาจจะหลีกเลี่ยงใช่ไหมครับครับคือถ้าก้อนเนื้อมันใหญ่เวลาเราผ่าเสร็จแล้วเรายังต้องทำแผลใหญ่เพื่อจะเอาออกมาใช่ไหมฮะเพราะอย่างนั้น
ผ่าแผลใหญ่เข้าไปเลยมันจะดีกว่าแล้วมันจะเรียกว่าปลอดภัยกว่าคือเครื่องไม้เครื่องมือของโรบอทเนี่ยก็เล็กนะฮะเล็กนิดเดียวประมาณสัก2 เซน3 เซนเนี่ยปลายทิศเพราะฉะนั้นจะไป manipulate ไอ้tumorก้อนใหญ่ๆมันทำได้ลำบากใช่ครับแต่ที่ดีของโรบอทก็คือเราสามารถเข้าไปในที่ลึกได้นะถูกต้องที่เข้าไปลำบากอย่างเช่นเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างในพวก pelvic cavity อย่างต่อมลูกหมากหรือมดลูกพวกนี้ใช้โรบอทแล้วจะทำได้ง่ายกว่า laparoscopic หรือ open อีกครับ so the time for surgery would also be shortened after you get more comfortable or more skillful or more experience with it but in the beginning of course it's always take a little longer especially more complicated case because the instrument is small you have to proceed very carefully and that's why robotic surgery when compared with open you lose much less blood okay because that's important you lose you go very slow blood yes yes because it's very delicate kind of it's fine art surgery I call it fine art right yes everything is go by millimeter fine art minimalist fine art wow that's a good description of it ผมถามคุณหมออนุศักดิ์ว่าเวลาผ่าตัดเนี่ยถ้าใช้โรบอทหุ่นยนต์มันจะสั้นลงไหมคุณหมอก็อธิบายว่าคงตอนแรกๆหมอก็คงต้องฝึกหน่อยแต่ว่าถ้าชินแล้วก็น่าจะดีขึ้นก่อนแน่นอนที่สำคัญคือเสียเลือดน้อยกว่าเยอะใช่ไหมครับคุณหมอครับแน่นอนครับครับแล้ว recovery time what about recovery time well recovery time if you compare to open surgery there's no question that much faster because the incision is very tiny compared to open surgery so patient has less pain and most of our surgery, the patient would stay in the hospital for maybe 1 day or 2 days. Again, if it's complex operation, it depends on the function of the, let's say if you do it on the stomach, you have to wait until the intestinal function return. Yes. So that may be 3-4 days. In America, many procedures that we do really same day operation, meaning you operate in the morning and the patient go home in the afternoon. Wow, really? Yeah, it's like cholecystectomy, ผ่าตัดถุงน้ำดีพวกนี้แค่วันเดียว What about open heart surgery? Used to be called open heart surgery. How would that change under this new technology? Yes, it's not that widely popular, but still there are many in the US there are few institutions that use robot to perform the operation because the advantage is the same in the sense that you don't have to cut open the chest bone. Okay. You know, because normally when you do open heart, you have to really open the chest by cutting the chest bone. Yes. But with the robot, you just make a small holes to get into the heart and then operate that way. So they recover quicker, but again, as I said, because it's a very high risk operation, so only a very few places that are doing that. And I don't think we offer here in Thailand. Not yet. Yeah, not yet. Yes. But the possibility is there. Yes. Yes. It's actually it's being performed again, as I said, in a very, very few highly specialized hospitals or institutions. ฉะนั้นไอ้ผ่าตัดopen heart ที่คนไทยเรารู้จักก็คือผ่าตัดหัวใจเปิดอกเนี่ยตอนนี้ถ้าเราใช้โรบอทก็ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ใช่ไหมคุณหมอไม่เป็นที่นิยมครับก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดที่เรียกว่าเสี่ยงมากแล้วปัจจุบันนี้หลายอย่างการผ่าตัดหัวใจหลายอย่างสามารถทำได้ผ่านเส้นเลือดเนี่ยฮะคือไม่ต้องเปิดแผลอะไรเลยอย่างยกตัวอย่างพวก coronary bypass สมัยก่อนนี่เราผ่ากันเยอะแต่ตอนหลังนี่ไม่จำเป็นต้องผ่าแล้วนะสมัยนี้ใช้ catheter เข้าไปคือมันสะดวกมากแค่บอลลูน catheter อะไรพวกนี้สมัยนี้ครับง่ายนิดเดียวครับ So at Bumrungrad
is it a common practice now to use computer assisted, computer enhanced surgery? It's getting there. We're really trying to get people to become more interested in this. Yeah, unfortunately, it's not really widely known yet. No. So there are many people still come with that kind of apprehensive, feeling when they hear robot. Yeah, you don't trust the robot. You don't trust the robot enough yet. But That's right. if you tell them that, oh, the doctor is always there with the robot, it's not that you are being left alone with the robot, then I think they will be more confident. Yes. Once the patient get to us and we explain to them, usually that fear generally goes away. Yeah. I'll tell them that, robot is just an instrument and I know the surgery very well. So it really just helped me make my surgery much safer and more effective. And you compare to laparoscopic surgery, the same procedure, if there is any problem, I can correct it much more effectively. Yes. Yeah. คนไทยยังไม่ชินนะครับคุณหมอนุสาบอกเกี่ยวกับเรื่องใช้คอมพิวเตอร์ในการผ่าตัดหรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยแต่ว่าถ้าอธิบายแล้วว่าไม่ใช่ปล่อยให้อยู่กับหุ่นยนต์2 คนนะหมอก็จะดูแลอยู่ก็จริงๆแล้วหุ่นยนต์ก็คือเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทันสมัยขึ้นสำหรับคุณหมอที่จะทำหน้าที่เรื่องผ่าตัดมีประสิทธิภาพมากขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นใช่ไหมครับคำอธิบายของหมอ ใช่ครับ คนไข้ ใช่ครับใช่ครับ ต่างชาติที่มาคนไข้ต่างชาติของบำรุงราษฎร์มาเนี่ยใช้เรื่องนี้มากขึ้นไหมใช้หุ่นยนต์มากขึ้นไหม ก็มากขึ้นครับเพราะว่าต่างชาติส่วนมากเขาความรู้เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีก็อาจจะดีกว่าคือก็อาจจะเข้าใจเกี่ยวกับทางด้านนี้มากกว่าก็ระยะหลังนี่ก็มีคนที่เข้ามาขอทำโรบอทโดยตรงเลยก็มีมากขึ้นครับโดยเฉพาะคนต่างชาติครับ Yeah, patients from abroad in fact are more maybe familiar with robotic surgery. Like in the US now, robotic surgery has really become a very, very common term, almost equivalent to laparoscopic surgery. Really? Yes. And people sometimes tend to say, no, I don't want laparoscopic surgery. I want robotic surgery. Oh, really? So they know that the difference. They have the choice to do it. Yes. It's been, I think, as I mentioned, 20-something years already, the history of the robotic surgery in the US. So people very familiarized with that. Yes. Apart from in-person surgery using robots, what is the progress in remote surgery? Meaning that the surgeon is in one place, then assisting another surgeon performing. Is it becoming more common now? Well, it's doable. I mean, there has an experiment, I think, back in 2004, 2005, that did what we call transcontinental operation. Oh yeah, I mean, transcontinental. Yeah, the surgeon was in New York and he was operating on a patient in Paris. But it was very difficult at that time because the speed of the transmission is very slow. So I move my right hand. It take about maybe 5 seconds for the robot to move. There was no 4G, 5G yet, right? Right. So now it's possible and it's been done. Unfortunately, the problem we have is with the medical legal issue. Oh yeah, the legal issue. Yeah, because like in the US, every state has its own, licensor. So you can't operate cross-strait. And cross-country would be even more difficult. Yeah. What about Thailand? What about the legal issues? The legal issue here, I think it's, well, I'm not really familiar with that yet, and I hope it's not going to be as bad as in the US. But we can still really do a lot here. For example, I can go to a university and I can operate there under the sort of supervision from the university surgeon.
I see. Yeah, so I can go to local hospital as long as I have the surgeon there covered for me. I can do almost anything. So in Thailand, we still have a more sort of free, attitude about this. ครับผมถามคุณอนุสักดิ์เกี่ยวกับเรื่องที่เคยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องผ่าตัดข้ามทวีปมีหมอที่ปรึกษามีหมออยู่อีกเมืองหนึ่งอีกจุดหนึ่งเนี่ยซึ่งคุณหมอก็เล่าว่าก็เคยมีการทดลองแต่สมัยหนึ่งตอนที่เริ่มใหม่ๆเนี่ยไออินเทอร์เน็ตมันยังไม่คล่องแคล่วฉะนั้นถ้ามันดีเลย์หน่อยมันก็จะมีปัญหาใช่ไหมหมอครับแน่ๆเลยมันดีเลย์มือเนี่ยบอกว่าให้ทำอย่างนี้แล้วก็หมออีกด้านหนึ่งเนี่ยกว่าจะมาดีเลย์สัก5 วินาทีมันก็จะยุ่งกว่าสมควรแต่ตอนนี้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต 4G 5G ผมว่าจะช่วยมันเรียลไทม์นั่นนี่นะเกือบจะเรียลไทม์แต่ว่าปัญหาเรื่องกฎหมายที่คุณหมอเล่าก็น่าสนใจที่อเมริกาไอ้เคสนั้นก็คือคนไข้อยู่ปารีสมั้งแล้วก็หมอที่ปรึกษาอยู่ที่นิวยอร์กฉะนั้นรัฐอเมริกามีกฎหมายแต่ละรัฐก็ไม่เหมือนกันนะทำได้ไม่ได้แล้วที่อเมริกาคนไข้ฟ้องยุ่งเลยนะฟ้องโอ้ยครับเขามี lawyer ที่ specialize in robotic surgery ครับโฆษณาทางทีวีทั้งนั่นแหละแต่เมืองไทยคุณหมออนุสักดิ์บอกว่าก็ยังทำได้ถ้าหากเราใช้มหาวิทยาลัยหรือยังไงครับกฎเกณฑ์กติกาครับคือถ้ามีหมอที่โรงพยาบาลนั้นช่วยควบคุมดูแลให้เราก็สามารถที่จะผ่าตัดได้โดยไม่มีปัญหาใช่แล้วครับฉะนั้นสรุปครับว่าคุณหมออนุสักดิ์คิดว่าอนาคตของการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในประเทศไทยนั้นน่าจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและคนไทยน่าจะคุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับครับโดยเฉพาะตอนนี้ในมหาวิทยาลัยของเรานี่อย่างที่ศิริราชสงขลานครินทร์รามาธิบดีจุฬาต่างก็มีโรบอทกันทั้งนั้นนะแล้วหมอที่รุ่นใหม่ๆนี่เรียกว่าเก่งมากเพราะเขาชินกับพวกคอมพิวเตอร์พวกวิดีโอเกมต่างๆเนี่ยพอเขาทำปั๊บเขาเก่งขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นโอกาสในอนาคตในบ้านเรานี่โรบอทจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือเพราะมันเป็นคอมพิวเตอร์ซิสเต็มผลการสอนการเรียนที่ทำได้ง่ายมากคือเราสามารถจะสอนทางไกลได้แล้วเรามีคอนโซลอยู่2 อันนะคือผมจะนั่งสมมุติถ้าผมจะสอนหมอผ่าตัดนี่ผมก็จะนั่งที่คอนโซลหนึ่งก็เหมือนกับการขับรถเนี่ยถ้าหมอคนนั้นติดผมก็สามารถเทคโอเวอร์ได้ใช่เหมือนจอ2 จอเป็นมิเรอร์กันเป็นกระจกกันใช่เหมือนเป๊ะเลย 100% เลยใช่ไหมฉะนั้นถ้าอีกคนหนึ่งหยุดเราก็เทคโอเวอร์เลยทำต่อไปได้ครับถ้าเราเห็นเขาทำอะไรผิดพลาดเราก็สามารถจะหยุดเขาได้นะแล้วเราสามารถที่จะยกตัวอย่างถ้าผมอยู่ศรีราชแล้วมีหมอผ่าตัดอีกคนหนึ่งอยู่ที่สงขลานครินทร์ครับแล้วเขาหมอที่สงขลานครินทร์กำลังผ่าอยู่ผมก็สามารถควบคุมทางไกลได้สุดยอดใช่จินตนาการตามนี่เห็นชัดเจนเลยใช่เพราะฉะนั้นการในการเกี่ยวกับการศึกษาการเล่าเรียนพวกนี้จะมีผลประโยชน์มากต่อการแพทย์แล้วแพทย์รุ่นใหม่ก็น่าจะเทคโนโลยีเซฟี่มากกว่าคล่องแคล่วมากกว่าฉะนั้นจะไม่กลัวเหมือนหมอรุ่นเก่าอันนี้แตะไม่เป็นอันนี้ทำไม่ได้สมัยก่อนแม้กระทั่งถ่ายเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับก็ยังกลัวกันแต่ว่าตอนนี้คล่องใช่ไหมเด็กรุ่นใหม่ที่เรียนหมอก็จะคล่องขึ้นเด็กรุ่นใหม่นี้ไอ้นี่กล้ามากเลยครับคือใช่ปกติส่วนมากก็จะกลัวไม่กล้าเข้าไปจับนะแต่ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่นี่พอเอาเครื่องใหม่เข้าไปปั๊บต่างคนต่างก็อยากจะใช้แป๊บเดียวเลยนะครับฉะนั้นin conclusion can you tell people who are watching us or people who would be watching us later on from anywhere in the world about Thailand's progress in surgical robot or robotic surgery in Thailand at Bumrungrad in English so that people can share this. Yeah, I think the robotic surgery is here and definitely is here to stay. At Bumrungrad, we really offer almost any type of operation nowadays. We have a multi-specialty service.
So if you have anything that you're not sure whether robotic surgery is indicated or not, you can contact us, and we'll be happy to, actually right now I'm giving a free consultation. So anybody who's interested, just want to know if robotic surgery apply to them, you can contact me, and then I'll see you and offer my free consultation. Great yes ขอบคุณมากครับคุณหมออนุศักดิ์ครับครับขอบคุณ น่าส มาก นใจมากเป็นเรื่องที่คนไทยผมคิดว่าจะมีความสนใจแล้วก็ตื่นเต้นและผมเชื่อว่าการแพทย์ไทยเราเนี่ยไม่ได้ล้าหลังกว่าประเทศอื่นเท่าไหร่นะเราถือว่าอยู่ระดับแนวหน้าของโลกเลยนะด้านนี้ครับผมว่าคือเท่าที่ผมเพิ่งมาก็ได้ไม่ถึงปีนะครับก็สังเกตเห็นได้เลยว่าการแพทย์ไทยโดยเฉพาะทางศัลยกรรมเนี่ยเราเทียบเท่ากับนานาชาติได้เลยนะครับแล้วแพทย์ไทยเราโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนี่โอ้โหเขาเรียกว่าฝีมือดีครับแล้วน่าชื่นใจมากชื่นใจเทคโนโลยีมันช่วยดันความเปลี่ยนแปลงในช่วง10 ปีที่ผ่านมามันเหลือเชื่อเลยนะทุกด้านโดยเฉพาะการแพทย์ด้วยครับแล้วความสามัคคีของพวกศัลยแพทย์ต่างๆนี่ก็ดีขึ้นเยอะก็มีการเล่าเรียนด้วยกันผ่าน YouTube ผ่านเซมินาร์ผ่าน Zoom พวกนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะใช่สมัยก่อนนี่ฉันเก่งฉันคนเดียวฉันไม่สอนใครเดี๋ยวจะแย่งชื่อเสียงหรือว่าคนไข้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนะไอ้ sharing นี่เรื่องของความรู้ประสบการณ์นี่ผมว่า spirit ใหม่นี่น่าสนใจมากครับก็มีการ cross training อย่างสมมุติว่ามี fellow จากศรีราชก็จะไป rotate ที่จุฬาไป rotate ที่อื่นก็คือเป็นการทำแบบดีมากเลยครับใช่ Finally what about the cost is it much more expensive than before if you use robotic surgery yes and because the system is very expensive and also because it's computer system so we have to have you have to pay for maintenance fee every year the software has to be upgraded also every year to make it more up to date for that reason it's somewhat more expensive than the laparoscopic surgery but at Bumrungrad we are trying to really make it more reasonable for the patient that depends on the procedure that we do for any simple operation it would be almost or slightly more expensive than the laparoscopic package price. So I think it's approachable right now. So it's just a beginning, and I think if it becomes more popular, more people use it, then it would the price range will stabilize and maybe on downward trend, right? Yes, I would think so. Yes, and that's our policy to try to make it affordable to as many people as possible. ครับคำถามสำคัญเลยถามคุณหมออนุศักดิ์ว่าแล้วมันแพงขึ้นเยอะไหมคุณหมอก็อธิบายว่าก็แพงขึ้นกว่าปกติหรือแพ็กเกจเดิมเพราะว่าเทคโนโลยีมันแพงก่อนต้องมาเมนเทนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะรักษาดูแลให้มันดีแต่ว่าทางบำรุงราษฎร์ก็พยายามที่จะช่วยประคองให้ราคาไม่แพงเกินไปนักให้ทุกคนที่มีความต้องการเนี่ยสามารถใช้ได้แต่ผมก็เรียนคุณหมอว่าถ้าคนใช้มากขึ้นราคามันก็จะเริ่มนิ่งแล้วก็จะเริ่มลงด้วยเหมือนกับหลายๆอย่างใหม่ๆมันก็คนยังใช้น้อยเนี่ยมันก็จะแพงแต่ถึงระดับหนึ่งผมเชื่อว่าเมื่อคนใช้เยอะขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นราคาเฉลี่ยถ้าจำนวนผู้ใช้มากคอสเท่าเดิมมันก็ต้องถูกลงใช่ไหมคุณหมอครับอยู่ในนั้นครับใช่ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมออนุศักดิ์ครับผู้อำนวยการศูนย์หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ